ดีครับผมอาร์มจักรพันธ์นะครับจากบริษัท Q HUNTER Recruitment นะครับเป็นบริษัทจัดหางานนะครับซึ่งเราก็มีหน้าที่ในการสรรหาพนักงานให้กับลูกค้าตั้งแต่บริษัท global นะครับจนถึงบริษัท SME รวมถึงกลุ่มบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ career planning นะครับซึ่งสำหรับในเรื่องของ career planning เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเรื่องหนึ่งนะครับในการวางแผนในการทำงาน career path สำหรับน้องๆที่จบใหม่นะครับถ้าเรารู้ตัวเรื่องนี้เร็วนะครับปรับตัวได้เร็วนะครับก็จะมีโอกาสนะครับในการที่เราจะประสบความสำเร็จในการทำงานในอนาคตนะครับโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันซึ่งเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งเราควรจะต้องรีบนำมาพัฒนาตัวเองให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยนะครับสำหรับเรื่องการทำของcareer planning นะครับถ้าเราสามารถเริ่มได้เร็วนะครับมันก็จะทำให้เรามีโอกาสในการที่จะหางานได้ตรงเป้ามากกว่าคนอื่นนะครับอยากจะขอเริ่มไปตั้งแต่ตอนที่เราอยู่มหาวิทยาลัยเลยละกันนะครับซึ่งจริงๆสำหรับน้องนักศึกษานะครับส่วนใหญ่เนี่ยในปี3ปี4ก็จะถึงช่วงที่เป็นช่วงของเวลาการฝึกงานใช่ไหมครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการเลือกสถานที่ฝึกงานซึ่งทำให้เราได้ทั้งความรู้นะครับในเรื่องของ hard skill นะครับรวมถึง soft skill ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพิจารณาในเรื่องของการฝึกงานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องตัดสินใจในหลายๆมิตินะครับไม่ว่าจะเป็น career path ในการทำงานหรือบริษัทที่เราเข้าไปทำงานด้วยนะครับการที่เราเข้าไปฝึกงานเนี่ยก็จะทำให้เราพอเห็นภาพคร่าวๆนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานที่เราเลือกมาทำเนี่ยมันคือสิ่งที่เราชอบหรือเปล่าและมันเป็นสิ่งที่ใช่ที่จะตอบโจทย์แคเรียร์ของเราในอนาคตหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกงานนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีผลมากๆนะครับในการที่เวลาเราไปสมัครงานเนี่ย HR หลายๆบริษัทเนี่ยเขาก็มักจะดูข้อมูลตรงนี้ครับว่าเราไปฝึกงานตรงไหนมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำของพี่นะครับที่อยากจะแนะนำก็คือว่าจริงๆเนี่ยการฝึกงานเนี่ยนอกจากเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของตัว hard skill ซึ่งเป็นงานสโคปงานหลักที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยนะครับว่างานที่เราทำเนี่ยมันต่างจากที่เราเรียนมาในมหาวิทยาลัยยังไงบ้างหรือเปล่านะครับบางคนอาจจะฝึกงานไม่ตรงจากสายอาชีพก็ได้เพื่อที่จะพัฒนาในส่วนของ hard skill นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญอีกอันนึงไม่พ้นกันก็คือเป็นในเรื่องของ soft skill นะครับซึ่งการที่จะต้องเข้าไปฝึกงานเนี่ยเราซึ่งเป็นนักศึกษาเนี่ยเราเคยทำงานในมหาวิทยาลัยมาเนี่ยนะครับมันอาจจะมีความแตกต่างกันกับงานในมหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่มากพอสมควรนะครับกับการที่จะต้องมาทำงานแบบทีมเวิร์กในรูปแบบของบริษัทนะครับปรับในเรื่องของทัศนคติหรือว่า mindset ต่างๆในการทำงานซึ่ง soft skill เนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญแล้วก็เป็นตัวที่มันจะผลักดันให้เราสามารถไปต่อในอาชีพของเราได้มากกว่าคนอื่นในอนาคตนะครับทีนี้ต่อให้ในเรื่องของการที่จะฝึกงานมาแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการพัฒนาตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของ hard skill แล้วก็ soft skill นะครับหลายๆคนคงอาจจะพอเคยได้ยินคำว่าup skill หรือ re skill นะครับซึ่งในหลายๆประเทศเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยเขาเรียนมาไม่ตรงสายนะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างประเทศอย่างสิงคโปร์เนี่ยนะครับเขาก็มีประชากรที่เป็นผู้สูงอายุเยอะนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยการที่เขาเรียนจบมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงสายมากเพื่อที่จะตอบโจทย์สกิลในอนาคตเนี่ยก็จะมีการเรียนแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับเราจะเห็นว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะไปเรียนในเรื่องของพวกโปรแกรมมิ่งหรือกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับที่ยกตัวอย่างให้เห็นเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องนักศึกษาจบใหม่ก็ตามนะครับพอเราต้องเข้ามาทำงานจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งสกิลที่เราเรียนมาจากมหาลัยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แคเรียร์ของเราในบางอย่างนะครับเราอาจจะต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมในอนาคตนะครับเทคคอร์สอื่นๆเพิ่มเติมซึ่งอันเนี้ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการที่จะโกรธไปในเรื่องของแคเรียร์ในอนาคตได้แล้วก็มันจะช่วยส่งเสริมนะครับแคเรียร์ของเรานะครับในการวางแผนในการที่จะโกรธไปตามแคเรียร์แพทที่เราวางไว้ได้ให้ประสบความสำเร็จได้สำหรับบางคนนะครับที่ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองทำงานที่ชอบอยู่หรือเปล่านะครับจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีช่วงเวลาให้ทดลองได้ทำงานนะครับแต่คำแนะนำของพี่นะครับก็อาจจะใช้เวลาในการทดลองให้เรารู้ตัวได้เร็วที่สุดนะครับคงไม่สามารถกำหนดระยะเวลาได้ว่าจริงๆมันจะต้องเป็น1ปี2ปี3ปีแต่ละคนอาจจะมีความรับรู้หรือว่าการตัดสินใจเนี่ยไม่เท่ากันนะครับคำแนะนำก็คือว่าถ้าทำงานมาสักระยะหนึ่งอาจจะสัก5ปีถึง10ปีแล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่า
ยังรู้สึกว่างานเนี้ยมันคืองานที่ยังไม่ใช่นะครับก็อาจจะต้องรีบเปลี่ยนได้แล้วนะฮะยกตัวอย่างสมมติเราใช้เวลา5 ปีถึง 10 ปีในการค้นหาตัวเองเนี่ยการที่เราจะวาง career planning หรือว่า career path ของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราไปได้ช้ากว่าคนอื่นแล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จได้ช้ากว่าคนอื่นนะครับสำหรับการทำยังไงให้เป็นผู้ถูกเลือกสำหรับ HR นะครับก็เป็นคำถามคลาสสิกเลยนะครับว่าทำยังไงจะทำให้เราผ่านการสัมภาษณ์ไปได้ HR จะถามคำถามยังไงมีอะไรที่ HR จะดูบ้างนะครับคงไม่มีคำตอบที่ตายตัวนะครับเพียงแต่ว่าต้องกลับไปถามตัวเองว่าจริงๆวันนี้เราเตรียมตัวเองให้ครบถ้วนหรือยังนะครับก่อนที่จะไปสัมภาษณ์งานนะครับในเรซูเม่1 ใบนะครับ HR เนี่ยก็จะดูในหลายๆมิตินะครับมาเป็นเรื่องประกอบกันไม่ว่าอย่างที่เรารู้นะครับเรื่องของการศึกษาประสบการณ์ทำงานประสบการณ์ของการฝึกงานนะครับรวมถึงนะครับเดี๋ยวนี้สมัยใหม่เนี่ยก็จะมีน้องๆนักศึกษาจบใหม่หลายคนเนี่ยก็บางทีจะลงสกิลที่ตัวเองรู้สึกว่าเนี่ยเป็นสกิลที่ตัวเองเชี่ยวชาญนะครับซึ่งสกิลเนี่ยก็จะประกอบด้วยทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill นะครับ hard skill คืออะไรนะครับ hard skill ก็คือสกิลที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับวัดผลได้ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับให้เห็นภาพชัดเจนนะครับสมมติวันนี้นะครับน้องๆที่จบวิศวะนะครับถ้าเราเรียนวิศวะเราจะรู้ว่าจริงๆแล้ววิศวะเนี่ยมีหลายๆยูนิตย่อยนะครับเช่นมีวิศวกรรมเครื่องกลนะครับหรือ mechanical engineering เนาะมีวิศวกรรมไฟฟ้านะครับมีวิศวกรรมcivil เป็น civil นะครับก็เป็นนอกจากนี้ยังมีในส่วนของพวกเทเลคอมมีอะไรอย่างนี้ด้วยซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่พูดมานะครับก็เป็นในส่วนของ hard skill ทั้งนั้นเลยนะครับส่วนวันนี้เราจะต้องไปสมัครตำแหน่งนะครับยกตัวอย่างเป็นเทเลคอมเอนจิเนียร์นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราจบเทเลคอมเอนจิเนียร์มาอยู่แล้วเนี่ยมันก็ตรงเลยนะครับเพียงแต่ว่าในการที่เราจะวางคีย์เวิร์ดต่างๆในเรซูเม่ของเราหรือแม้แต่กระทั่งการจะขยายความเชี่ยวชาญของคำว่าเทเลคอมว่าเราเชี่ยวชาญมากขนาดไหนเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับในการที่จะใส่ลงไปในเรซูเม่นะครับหรือแม้แต่กระทั่ง Mechanical Engineering นะครับตัว Mechanical Engineering เนี่ยก็คือวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเราใส่ตัวคีย์เวิร์ด Mechanical Engineering เข้าไปในเรซูเม่แล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องขยายความเหมือนกันว่าเรามีความเชี่ยวชาญในแบบไหนยกตัวอย่างเช่นวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยมีหลายแบบนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นวิศวกรรมเครื่องกลที่ดูแลเครื่องจักรในโรงงานนะครับหรือว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูวิศวกรรมเครื่องกลในอาคารนะครับพวกลิฟต์พวกระบบต่างๆในอาคารที่เป็นเมคานิคอลทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งใส่ให้ละเอียดมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็จะมีผลต่อการตัดสินใจของ HR มากขึ้นเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะถ้าเราต้องการทำงานในบริษัทที่เราคาดหวังไว้นะครับแล้วก็ hard skill ของเรามันตรงอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยส่งเสริมกันลงไปอีกนะครับยกตัวอย่างเพิ่มเติม hard skill นิดนึงนะครับสมมุติว่าจริงๆแล้วเราอาจจะเป็นสาย data นะครับสาย data engineer นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชี่ยวชาญในเชิงของ Data เนี่ยมันก็จะมีแพลตฟอร์มหลายตัวนะครับยิ่งถ้าเราระบุให้มันชัดเจนลงไปมากขึ้นว่าเราเชี่ยวชาญตัวไหนนะครับเป็น SQL หรือว่าเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์แบบไหนแพลตฟอร์มแบบไหนอันนี้ก็จะทำให้ HR ซึ่งกำลังมองหา Data เนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับห้ามลืมในการที่จะใส่ hard skill ลงไปให้มันตรงประเด็นที่สุดแล้วก็ลงรายละเอียดที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับส่วน soft skill นะครับก็จริงๆแล้วมันอาจจะหมายถึงcharacter นะครับของเรานะครับรวมถึงสกิลในการที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับซึ่งสกิลพวกนี้ก็จะมีความหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างในเรื่องของการแก้ปัญหานะครับการทำงานร่วมกับคนอื่นได้หรือแม้แต่กระทั่งการจัดการตัวเองนะครับอันนี้ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ในหลายๆองค์กรนะครับในช่วงนี้ก็เขาต้องการคนที่มี soft skill ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัว hard skill เนี่ยเป็นสิ่งที่มันเทรนได้แต่ว่า soft skill เนี่ยมันอาจจะต้องอาศัยระยะเวลาในการที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานะครับ soft skill เนี่ยจริงๆมีหลายอย่างเลยแต่ว่าวันนี้อยากจะขออนุญาตยกตัวอย่างมาประมาณสัก3ตัวซึ่งมันน่าจะสำคัญสำหรับน้องๆที่อาจจะต้องเพิ่งเริ่มงานใหม่หรือว่าวางแผนแคเรียร์ใหม่นะครับตัวแรกก็คือเป็นในเรื่องของ communication กับ listening นะครับ soft skill ในเรื่องของ communication เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่บริษัทหลายๆบริษัทมองหามากนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในและภายนอกนะครับภายในเช่นอะไรนะครับภายในก็ค
คือเพื่อนร่วมงานนะครับทีมนะครับหรือแม้แต่กระทั่งหัวหน้านะครับภายนอกนะครับบางทีอาจจะเป็น third party เป็นเวนเดอร์ต่างๆที่เราจะต้องดีลด้วยติดต่อด้วยข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย soft skill ในการ communication ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด communication เนี่ยปัจจัยสำคัญที่สุดจริงๆเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะต้องเป็นคนที่พูดเก่งนะครับแต่ทำยังไงจะทำเป็นคนที่สามารถฟังได้จับประเด็นได้แล้วก็เข้าใจนะครับแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองจะสื่อสารไปเนี่ยมันคือเรื่องอะไรนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องพัฒนานะครับในระยะเวลาไม่ง่ายเลยนะครับที่จะต้องใช้เวลาอันสั้นแต่ว่าจะต้องอาศัยเวลาในการที่พัฒนาเรื่องของ communication นะครับเรื่องต่อไปของ soft skill ที่อาจจะจำเป็นสำหรับน้องๆจบใหม่คืออาจจะเป็นในเรื่องของ time management นะครับสำคัญมากนะครับก็การตรงต่อเวลานะครับการที่จะบริหารจัดการเวลาให้เป็นประโยชน์มากที่สุดในการทำงานนะครับเพราะว่าพอเราจะต้องมาทำงานในบริษัทแล้วเนี่ยเรื่องของเวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็นนะครับบางครั้งการทำงานก็จะถูกบีบด้วย timeline deadline ต่างๆในการที่จะทำงานส่งงานให้มันได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บริษัทก็มองหานะครับส่วนถ้าสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นเด็กจบใหม่แล้วอาจจะต้องทำงานในส่วนของงานที่มันเป็น analytic นะครับหรือ analyze หน่อยนะครับสกิลในเรื่องของ problem solving ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับโดยเฉพาะงานที่จะต้องใช้การตัดสินใจนะครับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆนะครับถ้าเราพัฒนานะครับได้เร็วนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับตัวเราเองมากนะครับแต่ว่าสำหรับน้องๆจบใหม่เนี่ยบางครั้งบริษัทก็อาจจะยังไม่ได้มอบหมายงานที่จะต้องไปเผชิญหน้ากับปัญหามากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องพยายามฝึกสกิลเนี้ยนะครับด้วยตัวเองด้วยในบางครั้งนะครับแม้แต่กระทั่งในงานของเราที่เราเจอในแต่ละวันเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถใช้สกิลพวกนี้ในการแก้ปัญหาต่างๆของเราได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว soft skill ที่มองให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับจริงๆมี soft skill อีกหลายตัวมากเลยนะครับซึ่งบางครั้งมันอาจจะขึ้นอยู่กับ job งานหรือตำแหน่งงานที่เราไปสมัครงานนะครับอันนี้ก็อยากจะให้ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะในส่วนของ soft skill นะครับแล้วก็ลองดูว่าอาชีพที่เราจะไปเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ soft skill ตัวไหนบ้างในการที่จะก้าวไปถึงcareer ตรงนั้นได้นะครับจากที่พูดมาทั้งในเรื่องของ hard skill แล้ว soft skill นะครับการที่เรามีสกิลพวกนี้นะครับมันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราไม่สามารถทำในเรื่องของการสัมภาษณ์ให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันสัมภาษณ์นะครับต้องพกทั้ง2 อย่างไปด้วยนะครับทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill นะครับสิ่งที่จะโชว์ให้ผู้สัมภาษณ์เห็นได้ชัดเจนนะครับเราต้องมีความพร้อมมีในเรื่องของการเตรียมตัวทั้ง2 เรื่องนะครับในการที่เราจะไปสัมภาษณ์นะครับในเรื่องของ hard skill นะครับความรู้ในเรื่องของเทคนิคนะครับความรู้ในเรื่องของหน้าที่ของงานนะครับแล้วก็ความรู้ในเฉพาะทางที่เราต้องเตรียมตัวมาในการที่จะสัมภาษณ์วันนี้เราไปสัมภาษณ์ตำแหน่งนี้นะครับข้อมูลที่เราต้องเตรียมความรู้ที่เราต้องมีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งถ้าเราไปตอบคำถามแบบผิดนะครับก็อันนั้นก็จะสามารถส่งผลกระทบในการที่ผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะตัดสินใจไม่รับเราเข้าทำงานได้นะครับเช่นกันครับสิ่งที่ส่งเสริม hard skill ให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับแล้วก็ให้เรามีความโดดเด่นมากขึ้นก็คือในเรื่องของ soft skill นะครับในเรื่องของการ communication นะครับในเรื่องของ interpersonal skill นะครับ interpersonal skill คืออะไรนะครับ interpersonal skill คือ character ในการที่เราจะสื่อสารนะครับดึงความเป็นตัวของเราเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับทีนี้ถ้าพูดในเรื่องของการคอมมิวนิเคชันการสื่อสารเนี่ยทำยังไงในการสัมภาษณ์ซึ่งเราจะสามารถดึงคณะกรรมการหรือผู้ที่สัมภาษณ์เนี่ยให้มาสนใจเราได้มากที่สุดนะครับการตอบคำถามแบบมีเหตุผลนะครับมีความเชื่อมโยงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับที่จะทำให้ผู้สัมภาษณ์นะครับตัดสินใจรับเราเข้าทำงานได้ครับหัวข้อต่อมานะครับคือเป็นในเรื่องที่เราจะลงลึกไปในเรื่องของการทำ career planning แล้วนะครับว่าทำยังไงเราถึงจะเติบโตนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับนอกจากการเลือกอาชีพซึ่งมันอาจจะแมทช์ทั้งhard skill และ soft skill ของเราแล้วนะครับในเรื่องของการเลือกบริษัทก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะตอบโจทย์ได้นะครับอยากให้ทุกคนนะครับลองดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันยังมีอุตสาหกรรมหรืออินดัสทรีที่มันแตกต่างกันที่เราจะเลือกเข้าไปทำงานนะครับต้องกลับไปถามตัวเองว่าจริงๆแล้วตอนนี้นะครับสิ่งไหนบ้างนะครับที่เป็นตัวที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการทำงานของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของ career นะครับในเรื่องของรายได้นะครับรวมถึงในเรื่องของ job challenging ที่เกี่ยวกับความท้าทายในเรื่องการทำงานนะครับการเลือกบริษัท
ก็จะเป็นสิ่งที่จะมาตอบโจทย์คำถามเราเนี้ยอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติวันนี้น้องๆที่จบสายบัญชีมานะครับหลายๆคนอาจจะไปทำงานเป็นออดิเตอร์นะครับที่ออดิเตอร์เฟิร์มต่างๆนะครับพอทำงานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วอาจจะมองหาความมั่นคงหรือแคริเอร์ที่มันโกรธขึ้นนะครับก็อาจจะเลือกเข้าไปทำงานในบริษัทที่เป็นคอร์ปอเรทนะครับคอร์ปอเรทก็จะมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นบางทีอุตสาหกรรมที่เป็นenergy นะครับอุตสาหกรรมที่เป็น manufacturing อุตสาหกรรมที่เป็นแฟชั่นนะครับซึ่งในแต่ละอินดัสทรีเนี่ยก็จะมีโอกาสในการทำงานแล้วก็ความท้าทายต่างกันรวมถึงรายได้ที่แตกต่างกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอาจจะต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ครับว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่สำหรับตัวเองในการที่เราจะเลือกการทำงานสักงานหนึ่งขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากให้ทุกๆคนนะครับได้คิดดูนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยในยุคที่เป็นยุค disruption ในปัจจุบันนะครับสิ่งที่สำคัญที่อยากจะให้มองภาพแบบชัดเจนเลยก็คือว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปเมื่อสัก100 ปีก่อนนะครับเราจะเห็นว่ามันก็มีบางอาชีพนะครับซึ่งสูญหายไปนะครับในปัจจุบันนะครับก็อยากจะให้มองภาพเหมือนกันครับว่าเอาในระยะสั้นก็ได้นะครับสักประมาณสัก10 ปีถึง20 ปีนะครับงานที่เราทำเนี่ยคุณค่าของงานเรามันจะถูกแทนที่ด้วยอะไรที่มันเป็นระบบออโตเมชันนะครับหรือว่าเครื่องจักรได้ไหมนะครับอันนี้อาจจะต้องลองดูนะครับเพราะว่าโลกสมัยปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะครับเทคโนโลยีเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะน้องๆที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องหมั่นเช็ค hard skill soft skill ตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับว่าสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยมันตอบโจทย์แคริเอร์ไหมนะครับถ้าไม่ตอบโจทย์นะครับต้องพยายาม up skill re skill ตัวเองขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะทำไงก็ได้ให้เราไม่ตกขอบของการทำงานนี้นะครับก็สุดท้ายนะครับอยากจะลองให้พวกเรานะครับได้ลองทำ skill check up กันดูครับว่าตอนนี้นะครับในเรื่องของทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill นะครับตัวเราเองมีอะไรที่เป็นจุดแข็งที่จะโชว์ออกมาให้เห็นได้บ้างนะครับในเรื่องการทำ career planning นะครับแล้วก็อยากจะยกตัวอย่างให้ชัดเจนนะครับcase study วันนี้นะครับอย่างสมมุติว่าตำแหน่งที่เป็น business development นะครับจริงๆในเรื่องของ hard skill นะครับสกิลที่จำเป็นเลยของคนที่เป็น business development หรือ sales เนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของการทำ analytics นะครับแล้วก็รวมถึงการทำตัว sales and marketing strategy นะครับตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นตัว hard skill ซึ่งสำคัญมากสำหรับอาชีพหรือว่าคนที่อยากจะมาเป็น business development นะครับ sales marketing strategy ก็ถ้าเป็นในระดับ manager เนี่ยก็ต้องทำได้แบบเชี่ยวชาญเลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติเป็นน้องๆที่จบใหม่นะครับก็ต้องมารีเช็คนะครับว่าเรามีความรู้ในเรื่องของ sales กับ marketing process sales marketing strategy มากขนาดไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของ business development เนี่ยในเรื่องของ soft skill นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการทำ communication นะครับสกิลในเรื่องของการ adaptive นะครับรวมถึงสกิลในการที่จะdecision making นะครับในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในการตัดสินใจเวลาต้อง deal หรือว่า confront กับลูกค้านะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนครับว่าในอาชีพหนึ่งยกตัวอย่าง business development เนี่ยความเชี่ยวชาญในเรื่องของ hard skill หรือ soft skill เนี่ยมันจำเป็นต้องมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็อยากจะให้ลองมองย้อนกลับไปที่อาชีพที่ทุกคนต้องการที่จะไปให้ถึงนะครับอยากจะทำอาชีพเนี้ยให้เราลองดูครับว่าhard skill ของอาชีพนี้มันมีอะไรนะครับ soft skill มีอะไรแล้วตัวเราเองล่ะมีอะไรที่จะไปตอบโจทย์อาชีพพวกนี้ได้บ้างไหมนะครับสุดท้ายนะครับอยากจะย้ำครับว่าจริงๆ career planning นะครับถ้าเรารู้ได้ไวรู้ตัวเองได้เร็วนะครับก็จะสามารถวางแผนได้เร็วแล้วก็สามารถไปถึงเป้าหมายของเราได้มากกว่าคนอื่นนะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของ job challenging ของงานในอนาคตรวมถึงในเรื่องของรายได้ที่จะเป็น opportunity ของเราในอนาคตได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ท้ายสุดๆจริงๆนะครับก็ในเรื่องของการที่จะหมั่นรีเช็คตัวเองอยู่เรื่อยๆครับในเรื่องของทั้ง hard skill และ soft skill ว่าตอนนี้เรามีอะไรอยู่บ้างเราต้องพัฒนาอะไรอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเรารู้ตัวเองว่าเราต้องพัฒนาหรือว่าต้อง develop อะไรเนี่ยเราจะได้มาปรับเปลี่ยนในเรื่องของการวาง career planning ของเราได้ครับ